เพราะว่ามีภูเขาซ้อนกันเยอะเลย จานเดียวเหรอไม่นะนะคะนี่สั่งแบบเผ็ดๆนะคะว้าวอย่างเผ็ดอ่ะคุณปลาลา สวัสดีเช้าวันที่ 4 ค่ะ วันนี้เราจะล่องเรือเที่ยวทะเลสาบสุริยันจันทราซึ่งอยู่ด้านล่างของที่พักเราเลยท่าเรือของที่นี่เปิด 9 โมง เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ เช้าเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตัวลงเรือไปล่องทะเลสาบสุริยันจันทรากันนะคะก็จะไปแวะที่เก็บอัฐิของพระถังซัมจั๋งแล้วก็ขึ้นเรือเช้าไปชมวิวบนยอดเขาตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วนะคะ รอคนเต็มก่อนวิน้องหมาน่ารักมากเลยดู ตัวใหญ่มากเลยอะสีดำน่ารักไปกับเราได้ไหมเนี่ย ว้าวมัน可爱啊哎ว้าวตรงด้านหน้านี้คือเกาะลาลูนะคะ ที่เมื่อวานเราเห็นผ่านจากจุดชมวิวไกลๆเพื่อนๆลองสังเกตดูตรงกลางเราจะเห็นต้นไม้จริงๆที่หลงเหลืออยู่ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวในปี 1999 อดีตเคยเป็นที่อยู่ของชนเผ่าเซานะคะฟ้าเริ่มครึมๆอีกแล้ววันนี้ต้นไม้เยอะอากาศก็จะแบบชื้นๆเย็นๆนะคะในที่สุดก็เดินมาถึงด้านบนที่สักการะพระถังซัมจั๋งหรือพระเสวียนจ้างส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาขอพรทางด้านสุขภาพการงานและการเดินทางกันมุมนี้เป็นจุดถ่ายรูปหินแกะสลักคำว่ารื่อเย่ฐานหรือซันมูนเลคอันนี้ร้านไข่ใบชาอาม่านะคะ ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ ที่นี่ก็จะมีร้านนี้ร้านเดียวที่สามารถเปิดขายได้ ได้กลิ่นใบชาไหม ผมมีนิดหน่อยอ่ะแล้วก็ซอสเค็มๆ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอะเนาะเป็นครอบครัวน่ารักเชียนี่คืออะไรกันเหรอ อ๋อ นี่คนจริงทำเป็นหู 基友，你要帮我们照吗？好。哎呦，我看你的锅。 นี่เราให้เงินก่อนขยับ ต้องสั่งหวานเลย รสชาติหวานน้อย ก็ได้ถูกชาค่ะ แต่ว่าหวานน้อย น้อยกว่าบ้านเราหน่อย
แต่เนื้อไข่มุกก็นุ่มหนึบดีค่ะ แม่นั่งนี้ทำไมหันมาหน้าไง อ๋อ ที่มันมัวเพราะว่า มันไม่เห็นไอ้นี่อย่าเสียแหละออกยาจะดูรีวิวหรอกอันนี้เราได้ขึ้นเป็นคลิปกระจกดูยาหรอไหวไหมคะ อันนี้จุดสุดท้ายก็ขึ้นกระเช้ามาดูวิวบนยอดภูเขานะคะ ก็มารับพลังมังกรกันที่นี่ เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกว่าที่เนี่ยมีพลังฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ อันนี้เราจะผ่านภูเขาหลายลูกนะคะ เพราะว่ามีภูเขาซ้อนกันเยอะเลยดู ลงเสียงตรงนี้มันเสียวเหมือนกันลงจริงมันก็เท่าไหร่เพราะมันไม่ได้แบบ ก็เป็นร้านขายของฝากด้านบนนะคะเนี่ยอยากได้อันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยเท่าไหร่180ใช่ไหมนี่ได้มาแล้วอันนึงค่ะ เป็นกระปุกออมสิน看2个啊，稍等一下，看啊。我们家是大辣。 เผ็ด 要分2袋ถอยหนึ่งของด้วยร้านอะไรนะร้านคุณลุงโรตีผักใส่หมู รสชาติ หมูเผา หมูภูเขาอ่ะ ซานจู ก็ดีเป็นเค็มหวาน บ้างโรตีเหนียวอะอร่อยเป็นไงอร่อยมันมีรสชาตินะ มันไม่จืดนะ อันนี้ไก่ ยัดไส้ข้าว นี่สั่งแบบเผ็ดๆนะคะอย่างเผ็ดอ่ะคุณปลาลาเผ็ดกินฝรั่งกินบวยหวานก็ผ่านแกเผ็ดได้ ได้ ใช่คือเรากลับโรงแรมไปเอากระเป๋านะคะ กับซีเหมือนติง เราจะกลับไปนอนที่ซีเหมือนติงอีก2 คืน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันเยอะๆนะ ดูว่าพรุ่งนี้พิมพ์จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง โลกป้า